บทสวดมนต์สอนเจ้ากรรมนายเวรกรณีสวดให้ตนเองก่อนสวดมนต์พลิกชีวิตให้ปฏิบัติดังต่อไปนี้อาราธนาคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยการอนุโมทนาไมยและบารมีปกป้องเมตตาเปิดทางการเจริญพุทธมนต์บทสำคัญนี้ขอวาจาสิทธิ์บังเกิดผลเป็นอัศจรรย์โอมอุมะนมัสสิตวานพพระศาสดานพธรรมคัมภีร์นพสงฆ์สิกขานพอาจารีนพโหราตรีเวทวิทศาสตร์ใสพระพุทธังประสิทธิพระธรรมังประสิทธิพระสังฆังประสิทธิเทวดาประสิทธิอาจารย์ประสิทธิสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยะสิทธิเตโชสิทธิลาโภสัพพสิทธิพระวันตุเมประสิทธิเมอาจารย์ข้าพระพุทธเจ้าขออนุโมทนาความดีกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์นับตั้งแต่องค์ปฐมพระพุทธเจ้าพระองค์แรกจนถึงพระองค์ปัจจุบันขออนุโมทนาความดีกับพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ขออนุโมทนาความดีกับพระธรรมทุกธรรมบทขออนุโมทนาความดีกับพระอริยสงสาวกเจ้าทุกพระองค์ขออนุโมทนาความดีกับพรหมเทพพระโพธิสัตว์ที่เป็นสัมมาทิฏฐิทุกพระองค์ขออนุโมทนาความดีกับเทวดาที่ทำหน้าที่ดูแลการเจริญพุทธมนต์ของชาวพุทธทุกพระองค์ขออนุโมทนาความดีกับเทวดาที่ทำหน้าที่ดูแลการเจริญสมาธิวิปัสสนากรรมฐานของชาวพุทธทุกพระองค์ตลอดจนท่านเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนที่ปกปักรักษาที่แห่งนี้รวมถึงเทพสถิตในวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังในที่นี้ครูบาอาจารย์และเทวดาประจำตัวของข้าพเจ้าก็ดีขอพระเมตตาจากทุกท่านทุกพระองค์ทั้งที่ทราบนามและไม่ทราบทั้งที่ระลึกได้และระลึกไม่ได้ได้โปรดเปิดทางเปิดโอกาสให้ข้าพระพุทธเจ้าเจริญพุทธมนต์บทสอนเจ้ากรรมนายเวรเรียบเรียงโดยพระอาจารย์ด็อกเตอร์สิงห์ธนนราสโภได้เป็นผลสำเร็จเกิดประโยชน์สุขทันทีทันใดก่อเกิดปัญญารู้แจ้งในกฎแห่งกรรมเข้าถึงสัจธรรมได้โดยง่ายและได้โปรดคุ้มครองป้องภัยแก่ข้าพระพุทธเจ้าในระหว่างที่เจริญพุทธมนต์บทนี้ด้วยเถิดณทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศิลป์ทาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัตรูภัยพานวินาศสันตินกาโรกากุสันโธสิโรมัชเชโมกาโรโกนาคมโนนานาจิตเตพุทธกาโรกัสสโปพุทโธจะทะเวเนเตทากาโรสีสักยมุนีโคตโมยะกันเนยะกาโรอริยเมตไตรโยชิวหาทีเตปัญจพุทธานมามิหังพุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโพควโหอรหังพุทโธอิติปิโสภควานะมามิหังมหามุทิตาโมทนาสาธุทิพมหามุทิตาโมทนาสาธุทิพมหามุทิตาโมทนาสาธุทิพบทสวดมนต์สอนเจ้ากรรมนายเวรนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติ
สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆปุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติสัพเพสัตตาอเวราโหนตุอัพพยาปัชชาโหนตุอานีคาโหนตุสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุญจันตุสัพเพสัตตาลัทธสัมปติโตมาวิคัจฉันตุสัพเพสัตตากัมมัสสกากัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนายังกัมมังกริสันติกัลยาณังวาปาปกังวาตัสสทายาทาภวิสสันติทุกขโตทุกขทานันติวัฏันติพุทธานาหิเวเรนะเวรานิสัมมันติทากุทาจนังอเวเรนะจะสัมมันติเอสธัมโมสนันตโนพุทโธพุทธังรักษาธัมโมธัมมังรักษาสังโฆสังฆังรักษาพุทโธพุทธังอรหังธัมโมธัมมังอรหังสังโฆสังฆังอรหังพุทโธพุทธังกันหะธัมโมธัมมังกันหะสังโฆสังฆังกันหะอายุวันโนสุขังพลังภะวันตุเมนะสาเปเสปุรุอากังปาริปัตตังปาริขันตังมัจจุราชานภาสติมัจจุราชานปัสสติสุญญโตโลกังอเวคัสสุสัทธาสโตอัตตานุทิฏฐิงอูหัจจะเอวังมัจจุตโรสิยาเอวังโลกังอเวขันตังมัจจุราชานปัสสติอิมังสัจจะวาจังอธิฏฐามิทุติยัมปิอิมังสัจจะวาจังอธิฏฐามิตติยัมปิอิมังสัจจะวาจังอธิฏฐามิโยทันเทนะอทันเทสุอัปปทุตเทสุทุตสติทสันนมัญญตรังทานังคิปะเมวะนิคัจฉติเวทนังภรุสังชานิงสรีรัสสะจะเพทนังคารุกังวาปิอาพาทังจิตตักเขปังวปาปุเนราชโตวาอุปสักขังอาภัคขานังวทารุนังปริขยังวายาตีนังโภคานังวะปะพังคุณังอัฏฐวาสสะอาคารานิอัคคิทหติปาวโกกายัสสะเพทาทุปปัญโยนิรสังโสอุปัชชติ
หันทธานิภิกขเวอามันตยามิโวขยวยะธัมมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเทธาติอายังตถาคตัสสะปัจฉิมาวาจาอุทธิทังโคเตนะภควตาชานตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะโอวาทปาติโมกขังติหิคาถาหิสัพพปาปัสสะอาการนังกุสลัสสุปสัมปทาสจิตตปริโยทัปปนังเอตังพุทธานาสาสนังขันติปรมังตโปติติขานิพพานังปรมังวทันติพุทธานาหิปัพพชิโตปรูปคาติสมโนโหติปรังวิเหทยันโตอนุปวาโทอนุปคาโตปาติโมกเขจะสังวโรมัตตัญยุตาจะพัตตัสสมิงปันตัญจะสยนาสนังอธิจิตเตจะอายโยโคเอตังพุทธานาสาสนันติเมตตานิสังสะสุตตปาโถเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปินทิกัสสะอาราเมตัตตระโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติพะทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัตโสสุงภควาเอตทโวจาเมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายภาวิตายาพหุลีกตายยานีกตายาวัตถุกตายอนุทิตายาปาริจิตายสุสมารัฏฐายาเอกาทสานิสังสาปาติกังคากตเมเอกาทสาสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชชตินาปาปะกังสุปินังปัสสติมนุษสานังปิโยโหติอมนุษสานังปิโยโหติเทวตาราคันตินาสะอาคิวาวิสังวาสัตถังวากรรมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปปสิทติอสัมมุลโหกาลังกโรติอุตตริงอัปปติวิชชันโตพรัมมโลกูปโคโหติเมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายภาวิตายาพหุลีกตายยานีกตายาวัตถุกตายอนุทิตายาปาริจิตายสุสมารัฏฐายาอิเมเอกาทสานิสังสาปาติกังคาติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติอายุวัฏฐโกธนวัฏฐโกสิริวัฏฐโกยสวัฏฐโกพลวัฏฐโกวันนวัฏฐโกสุขวัฏฐโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตชะสาชัยสิทธิธนังลาพังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังพุทธีจะยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา
สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสธิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธิภวันตุเมคำแปลบทสวดมนต์สอนเจ้ากรรมนายเวรและเพื่อให้เกิดพลังคุ้มครองตนเองขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเพราะเหตุอย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นทรงเป็นผู้ไกลจากกิเลสเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะเป็นผู้เสด็จไปแล้วด้วยดีเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดการเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวเป็นสิ่งที่ผู้รู้พึงรู้ได้เฉพาะตนดังนี้สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้วสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติตรงแล้วสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติสมควรแล้วได้แก่บุคคลเหล่านี้คือคู่แห่งบุรุษ4คู่นับเรียงตัวบุรุษได้8บุรุษนั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชาเป็นผู้ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับเป็นผู้ควรรับทักษิณาทานเป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลีเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้ขอให้สรรพสัตว์ผู้เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอย่ามีเวรต่อกันเลยอย่าพยาบาทปองร้ายกันเลยอย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยขอให้มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดขอให้สรรพสัตว์ผู้เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงพ้นจากความทุกข์โดยประการทั้งปวงเถิดขอให้สรรพสัตว์ผู้เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอย่าได้ปราศจากและอย่าได้พลัดพรากจากสมบัติและบุคคลที่เป็นที่รักที่ตัวมีอยู่เถิดสรรพสัตว์ผู้เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นผู้มีกรรมเป็นของตนเป็นผู้มีกรรมเป็นทายาทเป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิดเป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยกระทำกรรมใดไว้ดีหรือชั่วจักเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้นพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ต่างตรัสสอนไว้ว่าทำทุกข์แก่ท่านทุกนั้นจะมาถึงตนในการไหนเวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวรเวรทั้งหลายย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรเท่านั้นขอคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมและพระอริยสงฆ์
จงปกป้องคุ้มครองรักษาทั้งคุณญาณบารมีของพระอริยะผู้ทรงอภิญญาทั้งหลายจงช่วยปกป้องคุ้มครองช่วยให้มีอายุยืนยาวมีผิวพรรณผ่องใสมีความสุขและมีพลังคุ้มครองเป็นเหตุให้เกิดพลังปาฏิหาริย์อันเป็นอัศจรรย์ทำให้พญามัจจุราชเจ้ากรรมนายเวรไม่พูดถึงและมองไม่เห็นข้าพเจ้านี่แน่ใส่ชื่อตัวเรานะครับเธอจงมองโลกหรือตัวเองให้ว่างเปล่าไม่มีตัวตนเมื่อเข้าใจมองโลกหรือตัวเองว่าว่างเปล่าไม่มีตัวตนมัจจุราชเจ้ากรรมนายเวรจะมองไม่เห็นเธอขอกล่าวย้ำอธิษฐานขอให้เป็นจริงอย่างนั้นอย่างแท้จริงแม้ครั้งที่2ขอกล่าวย้ำอธิษฐานขอให้เป็นจริงอย่างนั้นอย่างแท้จริงแม้ครั้งที่3ขอกล่าวย้ำอธิษฐานขอให้เป็นจริงอย่างนั้นอย่างแท้จริงผู้ใดประทุษร้ายหรือคิดร้ายต่อผู้ไม่ประทุษร้ายหรือไม่เคยคิดร้ายต่อลงโทษผู้ที่ไม่เคยทำความผิดย่อมได้รับภัยร้ายแรง10ประการอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างทันตาเห็นคือ 1. ได้รับทุกขเวทนาหรือทุกขทรมานอย่างแรงกล้า 2. สรีระร่างกายถูกทำลาย 3. เจ็บป่วยอย่างหนัก 4. มีจิตฟุ้งซ่านอย่างหนักอาจถึงกับเป็นบ้า 5. ถูกทางราชการทำโทษอย่างรุนแรง 6. ถูกกล่าวหาว่ามีความผิดอย่างร้ายแรง 7. สูญเสียญาติขาดมิตร 8. ทรัพย์สมบัติมีอันพินาศฉิบหาย 9. ไฟป่าหรือไฟไหม้บ้านชนิดไม่ทราบสาเหตุไม่น่าจะเกิดภัยเช่นนั้น 10. ตายไปแล้วยังตกนรกชดใช้กรรมต่อมานี่สิภิกษุทั้งหลายมาณบัดนี้ฉันขอเตือนพวกเธอทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลายคือสิ่งที่ประกอบด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณปรุงแต่งให้เป็นตัวตนมีความเสื่อมสิ้นสลายไปเป็นธรรมดาพวกเธอพึงดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทเถิดคือให้มีสติควบคุมเสมออยู่กับปัจจุบันด้วยความมีสติเสมอนี้เป็นพระวาจาสุดท้ายของพระตถาคตเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้เห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์คือหลักคำสอนสำหรับผู้จะปฏิบัติตนเพื่อความหลุดพ้นจากกิเลสเป็นหลักการโดยย่อว่าการไม่ทำบาปทั้งปวงการทำกุศลให้ถึงพร้อมการชำระจิตของตนให้ขาวรอบทำ3อย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอย่างยิ่งผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลยผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลยการไม่พูดร้ายการไม่ทำร้ายการสำรวมในปาติโมกข์ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคการนอนการนั่งในที่อันสงัดความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่งทำ6อย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเมตตานิสังสสุตตปาโถบทสวดพระสูตรว่าด้วยอานิสงส์ของการเจริญเมตตาธรรมข้าพเจ้าคือพระอานนท์เถระได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่พระเชตวันมหาวิหารอารามของอนาถบิณฑิกขหบดีแห่งกรุงสาวัตถีในการนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกพระภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุเหล่านั้นทูลรับว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสคำนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมตตาอันเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นแห่งจิตนี้อันบุคคลบำเพ็ญจนคุ้นแล้วทำให้มากแล้วทำให้มากแล้วคือชำนาญให้ยิ่งเป็นที่พึ่งของใจทำให้เป็นที่อยู่ของใจตั้งไว้เป็นนิจอันบุคคลสั่งสมอบรมแล้วบำเพ็ญให้มากแล้ว
ย่อมมีอานิสงส์11ประการอย่างนี้ อานิสงส์11ประการอะไรบ้าง ผู้เจริญเมตตาจิตนั้น 1. ย่อมหลับเป็นสุข 2. เมื่อตื่นขึ้นก็ย่อมอยู่เป็นสุข 3. หลับอยู่ก็ไม่ฝันร้าย 4. เป็นที่รักของเหล่ามนุษย์ทั้งหลาย 5. เป็นที่รักของเหล่าอมนุษย์ทั้งหลาย 6. เทวดาย่อมคุ้มครองรักษา 7. ไฟก็ดียาพิษก็ดีศาสตราวุธก็ดีย่อมทำอันตรายไม่ได้เลย 8. จิตย่อมเป็นสมาธิได้รวดเร็วอย่างยิ่ง 9. ผิวหน้าย่อมผ่องใส 10. เป็นผู้ไม่ลุ่มหลงเมื่อทำการกิริยาตาย 11. เมื่อยังไม่บรรลุคุณวิเศษยิ่งขึ้นไปย่อมเป็นผู้เข้าถึงพรหมโลกแล ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมตตาอันเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นแห่งจิตนี้อันบุคคลบำเพ็ญจนคุ้นแล้วทำให้มากแล้วคือชำนาญให้ยิ่งเป็นที่พึ่งของใจทำให้เป็นที่อยู่ของใจตั้งไว้เป็นนิจอันบุคคลสั่งสมอบรมแล้วบำเพ็ญให้มากแล้วย่อมมีอานิสงส์11ประการอย่างนี้แลพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสธรรมปริยายอันนี้แล้วพระภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็มีใจยินดีพอใจในภาษิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยประการฉะนี้แลความเจริญอายุความเจริญทรัพย์ความเจริญสิริความเจริญยศความเจริญพละกำลังความเจริญวรรณะผิวพรรณความเจริญสุขจงมีแก่ข้าพเจ้าในการทั้งปวงทุกโรคภัยเวรทั้งหลายความโศกศัตรูอุปัตถวะทั้งหลายและอันตรายทั้งหลายเป็นอเนกจงพินาศไปด้วยเดชความชนะความสำเร็จทรัพย์ลาภความสวัสดีความมีโชคความสุขพละกำลังสิริอายุวรรณะผิวพรรณโภคะความเจริญความเป็นผู้มียศอายุยืน100 ปีและความสำเร็จในชีวิตจงมีแก่ข้าพเจ้าขอสัพพมงคลจงมีแก่ข้าพเจ้าขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาข้าพเจ้าด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อขอสัพพมงคลจงมีแก่ข้าพเจ้าขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาข้าพเจ้าด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อขอสัพพมงคลจงมีแก่ข้าพเจ้าขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาข้าพเจ้าด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อจบท้ายให้ท่านหลับตาอธิษฐานในใจว่าขออโหสิขออโหสิขออโหสิได้โปรดให้อโหสิกรรมด้วยเถิดขอเราและท่านจงเป็นอิสระจากวิบากเวรกรรมร่วมของกันและกันณบัดนี้เทินวิธีการปฏิบัติสวดมนต์ให้ได้ผลพลิกชีวิต 1. เคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยศรัทธาแท้จากใจ 2. เคารพและยอมรับกฎแห่งกรรมว่าเป็นจริงให้ผลตามจริงเป็นจริงและเที่ยงธรรม 3. สมาทานศีล 5ก่อนสวดมนต์ทุกครั้งพยายามรักษาให้บริสุทธิ์มากเท่าที่ทำได้เหตุเพราะว่าผู้มีศีลย่อมมีความน่าเชื่อถือต่อจิตวิญญาณทั้งหลาย 4. ระลึกถึงความตายเสมอเพราะชีวิตนี้ส่วนมากอายุก็ไม่เกิน100 ปีและทุกชีวิตต้องตายทั้งหมดทั้งสิ้น 5. ระลึกถึงอนัตตาคือความว่างเปล่าไม่มีตัวตนวางแล้วว่างจากความยึดมั่นทั้งปวงด้วยปัญญาหากผู้ปฏิบัติทำได้ทั้งหมดนี้สามารถเห็นผลได้ใน30 วันเนื่องจากการใช้บทนี้ต้องมีบุญกุศลมาใช้จ่ายหนี้เจ้ากรรมนายเวรผู้ใช้บทนี้จึงจำเป็นต้องทำบุญทำทานต่อเนื่องสม่ำเสมอจะเล็กหรือใหญ่ได้ทั้งนั้นแต่ถ้าไม่มั่นใจว่าตนเองมีบุญพอจะชดใช้หนี้กรรมให้เตรียมตัวทานเจ3 วันใส่บาตรพระ3 วันก่อนเริ่มต้นการสวดมนต์บทสอนเจ้ากรรมนายเวร